เป็นรูมทัวร์ห้องพักในลอนดอนนะถูกที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเหมือนอพาร์ตเมนต์ความดื้อไงแบบเบลมันน่ารักเอาเปล่าอะไรข้อเสียห้องนี้คือวันนี้นะคะพาก็จะมาทำคลิปเป็นรูมทัวร์ห้องพักในลอนดอนนะคะที่พาเลือกไปพักในช่วงทริปเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะก็มีคนถามมาเยอะมากว่าพี่พาแบบมีหลักการยังไงในการจองห้องแล้วก็หาห้องยังไงแล้วแนะนำแบบที่พักแบบไหนนะคะคือลอนดอนอ่ะมันจะแบ่งเป็นโซนค่ะลอนดอนโซน1โซน2โซน3โซน4เป็นวงแหวนไปนะคะส่วนใหญ่เนี่ยกิจกรรมทุกอย่างเขาเรียกอะไรความเจริญหลายๆอย่างก็จะอยู่ในโซน1สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอะไรต่างๆอยู่ในโซน1ในทริปนี้ค่ะพาก็เลือกที่พักที่อยู่ในโซน1เพราะว่าเราต้องการความสะดวกสบายแล้วก็จำกัดระยะเวลาต่างๆก็เลยอยู่โซน1ก็สะดวกกว่าแต่ว่าที่พักแรกที่เราเลือกเนี่ยคือเอิร์ลส์คอร์ทเป็นย่านที่แอบไกลออกมาจากในเมืองนิดนึงแต่ว่ายังอยู่ในโซน1นะคือมันเกือบแบบเกือบทะลุไปโซน2แล้วอะแล้วก็เพราะว่าตรงนั้นมันใกล้กับทูบยังเดินทางได้สะดวกอยู่คือใกล้สถานที่ท่องเที่ยวที่เราชอบแบบใกล้ V&A ใกล้ย่านเคนซิงตันหรืออะไรเงี้ยที่มันมีความเจริญรอบนี้มันก็เป็นการเที่ยวที่ไปอยู่นานเหมือนกันนะเราอยากได้ที่พักประมาณแบบ12วันอะไรเงี้ยซึ่งราคามันก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องคำนึงถึงแล้วเราก็มีน้องเบลหาเนี่ยมันก็พอมีราคาได้บ้างแต่ว่าด้วยความงกของเราก็อยากจะแบบให้มันถูกที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเราก็เลยเปิด Airbnb ไปหาตามย่านนู้นย่านนี้อะไรเงี้ยก็เลยมาเจอที่พักอันนี้ที่เอิร์ลส์คอร์ทที่มันหน้าตาดีเรารู้สึกว่ามันดูเป็นอพาร์ตเมนต์ลอนดอนแบบดูลอนดอนมากลอนดอนเนอร์มากอะไรเงี้ยแล้วมีขนาดกว้างขวางคือมีห้องเหมือนมีห้องโถงห้องนั่งเล่นมีครัวมีอะไรครบทุกอย่างมีตู้ซักผ้าครบทุกอย่างแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนที่เป็นสัดส่วนแล้วพารู้สึกว่ามันน่าจะดีถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้นานแล้วแบบอยู่กัน2คนมันน่าจะสะดวกสบายไม่อึดอัดอะไรเงี้ยค่ะราคาเขาลืมขอเช็คก่อนทั้งหมด8 9 10 11 8 9 10 11ประมาณ12คืนละประมาณ 7,000 กว่าบาทก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันได้ห้องที่ใหญ่แล้วก็อยู่ในย่านที่มันสะดวกสบายอะค่ะความสนุกของ Airbnb คือเราได้เจอที่พักอะไรที่มันหลากหลายมากต่อไปค่ะเป็นที่พักที่2คือในทริปนี้เราพัก2ที่ด้วยกันก็คือที่แรกเอิร์ลส์คอร์ทใช่ไหมที่ที่2เนี่ยเราย้ายค่ะจากซ้ายของเมืองฝั่งซ้ายของเมืองมาอยู่กลางเมืองเลยอันนี้เป็นย่านเซนต์พอลค่ะเป็นที่พักเราอยู่หลังเซนต์พอลเลยฝั่งตรงข้ามเป็นวิวเทจโมเดิร์นคือเป็นเทจแล้วก็มีมิลเลนบริดจ์นะคะมีแม่น้ำเทมก็ Lock at Broken Wharf อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอพาร์ตโฮเทลมันคือเป็นโฮเทลที่เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์ด้วยมันมีครัวมีเครื่องซักผ้ามีเครื่องล้างจานมีอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนอพาร์ตเมนต์แต่ว่ามีบริการแบบโรงแรมนะคะในโรงแรมนี้เรามีแบ่งเป็น2พาร์ทนะคะ3คืนอยู่กับเบลหลังจากนั้นเบลกลับเราก็เหลือคนเดียวเราก็เลยย้ายไปอีกห้องหนึ่งที่มันดีกว่าที่อยู่กับเบลมาพูดถึงห้องแรกก่อนค่ะชื่อว่า Lock Studio มั้งคะก็เป็นเหมือนห้องใหญ่มาตรฐานของเขาอะไรเงี้ยห้องนี้เราก็มีความได้วิวแม่น้ำนิดนึงแต่แบบหลืบๆแม่น้ำข้อเสียห้องนี้คือเล็กเกินไปสำหรับ2คนอะไซส์ของห้องแรกนะคะเราพักอยู่ห้อง Lock Studio ค่ะขนาด28สแควร์เมตรอะเขาเรียกว่าอะไรตารางเมตรคือมันเล็กมากเว้ยแบบตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้ด้วยใจแหละเนาะใจเราแบบอยากอยู่มันดูน่ารักแต่ก็ลืมคิดถึงเรื่องการแบบว่ากางกระเป๋าอะไรอย่างนี้ซึ่งพอไปถึงก็คือแบบกางกระเป๋าคือเต็มพื้นที่อ่ะก็คือมองด้วยตาก็รู้แล้วป่ะว่าจะกางกระเป๋ายังไงอ่ะดูก็รู้แล้วว่ากางกระเป๋าไม่ได้ความดื้อไงแบบเบลมันน่ารักเอาเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยได้เป็นห้องนี้นะคะแล้วส่วนเรื่องราคานี่ว่าราคาก็โอเคนะสมเหตุสมผลด้วยโลเคชันด้วยดีไซน์ต่างๆราคานี้โอเคมาก 9,942 บาทต่อคืนมันก็แอบแพงกว่าคืนแรกอะแอบแพงกว่าห้องกว้างๆที่เอิร์ลส์คอร์ทนะคะแต่ด้วยโลเคชันและดีไซน์ก็ยอมก็นี้อยู่กันประมาณ 2-3 คืนกับเบลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอเบลกลับเราก็เลยแบบมันมาทั้งทีแล้วเราก็เลยอยากย้ายลองเปลี่ยนห้องซิห้องอื่นจะเป็นยังไงก็เลยไปเจอห้องนี้มันเป็นห้อง River Suite นี่มันเป็นห้องที่เห็นวิวแม่น้ำทั้งแถบแล้วก็เห็นเทจโมเดิร์นอย่างชัดเจนเห็นมิลเลนบริดจ์นะคะซึ่งเรามีรูปด้วยมันมีวันหนึ่งพระอาทิตย์ตกก็คือแบบสวยมากเลยเหตุผลที่เลือกที่นี่เนี่ยอย่างแรกเลยคือดีไซน์
เราไม่ได้ดูโลเคชันเลยนะอันนี้คือดูดีไซน์ก่อนเลยเพราะว่าดีไซน์เขาแบบน่ารักมากสิ่งที่ทำให้แพ้คืออะไรคะโซฟานางเป็นโซฟาแบบสีเบจเป็นก้อนๆสีเบจใช้รวมตัวกันเป็นก้อนโซฟานี่คือแบบโอ๊ยแพ้ฉันแพ้อะไรอย่างเงี้ยแพ้แบบดีไซน์อ่ะอันนี้ก็กว้างขึ้นมาแบบจิ๋วดึงอ่ะซึ่งเอาจริงอยู่คนเดียวคือเต็มพื้นที่อะสำหรับเรานี่ขนาดเป็นห้องที่แทบจะห้องที่ใหญ่ที่สุดคือแบบพื้นที่ก็แทบจะไม่มีให้กางคือเขาพื้นที่เขาเล็กมาก30 ตารางเมตรก็คือเพิ่มจากเดิมมานิดนึงก็ถือว่าพอดีนะถ้าอยู่คนเดียวแต่ถ้าอยู่ระยะยาวนี่ว่าก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ห้องใหญ่ขึ้นราคาก็ต้องแพงขึ้น 12,460 บาทต่อคืนก็ได้แหละถ้าเรามาในฐานะนักท่องเที่ยวแต่ว่าก็โอเคเพราะว่ามันไปเที่ยวทั้งทีแล้วเราก็แบบไม่ได้ไปเที่ยวบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เลยจ่ายไปเลยแบบนานๆทีอะไรเงี้ยค่ะตรงล็อบบี้ก็คือน่ารักมากคือแบบโซฟามีสีนู้นสีนี้เต็มไปหมดแล้วคือสตาฟก็น่ารักคือทุกอย่างดีมากค่ะชอบมากแต่บอกก่อนนะคือเราเป็นคนที่แบบงกมากนะเรื่องการจ่ายค่าที่พักเพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตในห้องไงเพราะว่าถ้ามาเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็นอนแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วแต่ว่าก็รอบนี้ก็แบบอยากลองเลือกที่พักที่คุ้มค่าเงินที่สุดอะไรก็มาจบที่อันนี้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นที่พักในทริปล่าสุดของพราวนะคะทริปลอนดอน2021ธันวาคม2021นะคะก็ถ้าเกิดใครอยากไปตามก็สามารถพาไปตามได้เลยเพราะว่าที่พราวเลือกมามันก็โอเคแต่ว่าเอาจริงมันก็มีที่ดีกว่านี้นะเพราะว่าช่วงธันวาที่ผ่านมามันเป็นช่วงฮอตเหมือนกันที่พักดีๆก็หายากค่อนข้างหายากอันนี้ก็เลยเป็นดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นะคะก็ใครมีแพลนก็ลองแพลนกันยาวๆลองแบบให้เวลากับมันหน่อยแล้วก็ค่อยๆหาที่พักก็น่าจะได้ที่ดีตอบโจทย์ของทุกคนค่ะแล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวพากำลังจะไปลอนดอนอีกรอบนึงนะคะก็ถ้าเกิดใครที่อยากให้พาไปไหนทำอะไรก็สามารถบอกได้เลยเราติดตามกันนะคะ